สาวใช้ไฮเทคสวัสดีค่ะคุณนายหนูชื่อบัวบานนะคะมาสมัครเป็นสาวใช้ค่ะเสียงใสกังวานของหญิงสาวดังแว่วมาจากประตูคุณนายผ่องใสเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้าของเด็กสาวที่เพิ่งเอ่ยทักทายก่อนที่เธอจะค่อยๆเดินเข้าไปหาเจ้าของบ้านแล้วนั่งพับเพียบลงกับพื้นอย่างเรียบร้อยเธออายุเท่าไหร่แล้วล่ะแล้วเธอมีประสบการณ์การทำงานบ้านหรือเปล่าตอนนี้หนูอายุ18ปีค่ะก่อนหน้านี้หนูก็เคยรับจ้างทำงานบ้านตามบ้านนะคะแต่ยังไม่เคยทำเต็มเวลาแบบนี้มาก่อนงั้นเหรอแต่ที่นี่ต้องการคนมีประสบการณ์อยู่นะเธอคิดว่าจะไหวเหรอไหวแน่นอนค่ะหนูจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่รับรองไม่ทำให้คุณนายผิดหวังเลยล่ะค่ะคุณนายผ่องใสมองสำรวจบัวบานอีกครั้งความมุ่งมั่นในน้ำเสียงและแววตาของเธอช่างดูจริงใจและจริงจังเอาล่ะฉันจะให้โอกาสเธอลองทดลองงานสัก2 อาทิตย์ก่อนแล้วกันแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเตือนเอาไว้เรื่องอะไรเหรอคะคุณนายที่บ้านนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆเธอพอจะมีความรู้เรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่าเพราะสาวใช้ที่นี่จะต้องคอยดูแลจัดการไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยนะไม่มีปัญหาค่ะต้องบอกว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่หนูชอบแล้วก็สนใจมากที่สุดเลยล่ะค่ะหนูศึกษาหาความรู้พวกนี้มาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยคุณนายได้ค่ะใบหน้าของคุณนายผ่องใสเริ่มผ่อนคลายเมื่อความกังวลเรื่องเทคโนโลยีคลี่คลายลงไปบ้างบัวบานพูดถึงเรื่องความชอบและเทคโนโลยีของตนเองโดยไม่ได้โม้เกินจริงแม้แต่น้อยแม้จะเติบโตมาจากความยากลำบากในฐานะเด็กกำพร้าแต่เธอมักจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอโดยเฉพาะด้านไอทีและเทคโนโลยีซึ่งเธอหลงไหลเอามากๆดีมากถ้าอย่างนั้นวันนี้เธอไปเริ่มลองทำงานทำความสะอาดตามห้องต่างๆก่อนเลยแล้วกันส่วนพรุ่งนี้ฉันจะให้คุณชายมาทดสอบความรู้เรื่องเทคโนโลยีกับเธออีกครั้งตกลงไหมตกลงค่ะคุณนายขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสหนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะหลังจากคุยกับคุณนายผ่องใสเสร็จเรียบร้อยบัวบานก็เริ่มลงมือทำความสะอาดทั่วบ้านทันทีแต่ยิ่งได้สำรวจไปเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นแทบทุกจุดในบ้านดูจะมีอุปกรณ์ไฮเทคติดตั้งอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟอัจฉริยะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือกระทั่งผ้าม่านบังแดดอัตโนมัติเธอหยุดนิ่งไปครู่ใหญ่ยืนอึ้งอยู่ที่หน้าแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในโรงจอดรถหลังจากขมักเขม้นอยู่จนถึงเย็นเธอก็เสร็จภารกิจวันแรกอย่างเรียบร้อยกำลังจะเก็บอุปกรณ์เพื่อกลับบ้านพักจู่ๆก็มีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นจากด้านหลังเธอทำได้ดีมากสำหรับสาวใช้มือใหม่บัวบานตกใจเฮือกหันไปมองต้นเสียงทันทีภาพที่เห็นคือชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเทาเข้มหน้าตาคมคายยิ้มให้เธออย่างเป็นกันเอง2 มือกอดอกพิงผนังมองเธออยู่คุณคือฉันชื่ออนุชิตลูกชายของคุณนายผ่องสายบ้านนี้เองพอดีแวะมาหาท่านที่บ้านแต่เห็นแม่บอกว่ามีสาวใช้คนใหม่ที่ฉลาดมากฉันก็เลยแอบมาส่องดูซะหน่อยคำชมปนหยอกล้อของอนุชิตทำเอาบัวบานแก้มแดงขึ้นนิดๆแต่ก็ยังคงความมาดนิ่งไว้ได้ฉันลืมถามชื่อเธอไป
หนูชื่อบัวบานค่ะ บัวบาน งั้นเหรอ เป็นชื่อที่เหมาะกับเธอดีนะ ฉันได้ยินมาว่า เธอมีความรู้เรื่องไอทีดีมาก จริงหรือเปล่า ก็พอมีอยู่บ้างค่ะ หญิงสาวตอบอย่างถ่อมตน ยังไม่กล้าอวดอ้างความสามารถของตนเองมากนัก แต่คำพูดมั่นใจของเธอก็เพียงพอที่จะทำให้อนุชิตเลิกคิ้วอย่างสนใจ งั้นเหรอ ถ้างั้น ฉันคงต้องลองวัดความรู้ของเธออย่างจริงจังซะหน่อย แม่ฉันน่ะไม่ค่อยชอบให้สาวใช้หยิบจับโน่นนี่นั่นเรื่องไอทีเพราะมันจะมีปัญหาเป็นประจำอย่างเครื่องล้างจานนั่นก็พังไปแล้ว แต่ดูสายตามั่นใจของเธอแล้ว ฉันว่าเธอน่าจะรับมือได้ดีนะ อย่างน้อยหนูก็จะพยายามทำเต็มที่ค่ะ อนุชิตพยักหน้าประทับใจในความมุ่งมั่นของบัวบาน แล้วย่างเท้าเข้ามาใกล้ เสียงทุ้มนุ่มกระซิบแผ่วเบาข้างใบหูของเธอ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้าเจอกันที่ห้องทำงานใหญ่นะ ฉันอยากจะวัดฝีมือเธอจริงๆว่าจะสามารถอยู่ในบ้านนี้ได้นานแค่ไหน อย่าลืมล่ะ เช้าวันใหม่มาเยือน บัวบานตื่นแต่เช้าตรู่ทบทวนความรู้ด้านไอทีอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะเช้านี้ เธอมีนัดสำคัญกับคุณชายอนุชิตที่ห้องทำงานใหญ่ เธอเตรียมใจมาเต็มที่ แต่ยังรู้สึกประหม่าอยู่ในอก บัวบานก้าวเข้าไปในห้องทำงานตามเวลานัด ในห้องนั้น อนุชิตนั่งรออยู่แล้ว ในมือถือแท็บเล็ตสีดำเงาวับ พอเห็นเธอเข้ามา เขาก็วางมันลง ลุกเดินขึ้นและยิ้มทักทาย พร้อมแล้วเหรอ พร้อมเสมอค่ะ คุณอนุชิต ดี เราไปกันเลยดีกว่า พูดจบอนุชิตก็พาบัวบานเดินผ่านประตูลับไปอีกห้องหนึ่ง ที่นั่นมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วางเรียงรายมากมาย บางชิ้นเธอก็คุ้นตา แต่หลายชิ้นดูเหมือนอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ว้าว ห้องอะไรเหรอคะเนี่ย นี่คือห้องแลบส่วนตัวของฉัน และฉันจะใช้ทดสอบความรู้ความสามารถด้านไอทีของเธอในวันนี้ บัวบานรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าแต่พยายามสะกดกลั้นความรู้สึกเอาไว้ เพราะนี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคุณชาย ลูกเจ้าของบ้าน อนุชิตหยิบอุปกรณ์บางอย่างมาวางตรงหน้าเธอ ดูคล้ายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกถอดออกมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มีสภาพชำรุดและเสียหาย อุปกรณ์นี้เสียหายมาหลายวันแล้วพ่อบ้านบอกว่าไม่มีอะไรให้เปลี่ยน เธอลองซ่อมมันให้ใช้งานให้ได้อีกครั้งสิ บัวบานจ้องมองอุปกรณ์ตรงหน้า ในหัวของเธอประมวลข้อมูลที่มีอย่างรวดเร็ว เธอจำชิ้นส่วน และไดอะแกรมวงจรได้ราวกับเห็นทุกวัน นิ้วเรียวยาวจับจ้องที่ชิ้นส่วน เช็คความเสียหายอย่างชำนาญ ครู่ถัดมา เธอเงยหน้ามามองอนุชิต ดวงตาเป็นประกายวาววับ หนูรู้แล้วค่ะ ว่าจะซ่อมมันยังไง ขอเวลาราวครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ อนุชิตอึ้งมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาเหลือเชื่อ เพียงไม่กี่นาที เธอก็วิเคราะห์ได้แล้วว่า จะซ่อมมันยังไง คือครึ่งชั่วโมงเหรอ เธอแน่ใจเหรอว่าจะทำได้ แน่ใจค่ะ ได้ งั้นเชิญตามสบาย หลังจากนั้นบัวบานก็เดินวนไปวนมาหาอุปกรณ์เสริมในห้อง อนุชิตได้แต่ยืนมองเธอเงียบๆไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวาย เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ในที่สุดบัวบานก็เดินออกมาจากห้องแลบ มือถืออุปกรณ์ที่ดูเหมือนว่าจะใช้งานได้ตามปกติอีกครั้ง เธอวางมันลงตรงหน้าอนุชิต ก่อนจะเงยหน้ามองเขาอย่างมั่นใจ อนุชิตยิ้มพึงพอใจ เขาหยิบอุปกรณ์นั้นขึ้นมาพลิกไปพลิกมาตรวจดูความเรียบร้อยของมัน ไม่เพียงแค่นั้น มันยังใช้งานได้ ราวกับว่ามันไม่เคยเสียหายมาก่อนเลยด้วยซ้ำ
สุดยอดไปเลย เธอทำได้อย่างไงกัน ไม่ได้ยากอะไรมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนวงจรที่เสียไป ปรับแต่งเล็กน้อยก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ บัวบานตอบด้วยน้ำเสียงถ่อมตน ทั้งที่ในใจภาคภูมิใจในฝีมือของตัวเองอยู่ไม่น้อย แต่เธอก็ไม่อยากแสดงออกมากเกินไป เพราะยังไม่แน่ใจว่า จะได้งานนี้หรือไม่ งั้นเหรอ อืม เธอนี่มีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆ ไม่คิดว่าจะมีใครทำได้เร็วขนาดนี้ คำชื่นชมจากอนุชิตทำให้หัวใจของบัวบานพองโต ดวงตาวาววับ แต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอ่อนโยนสุภาพ หลังจากนั้นอนุชิตก็สอบถามเกี่ยวกับความรู้ด้านเทคโนโลยีอื่นๆ จากบัวบาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเครือข่าย ความปลอดภัยไซเบอร์จนไปถึงปัญญาประดิษฐ์ เธอตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วและชัดเจน เอาละจากที่ได้คุยมา ฉันว่าเธอมีความสามารถมากพอที่จะทำงานบ้านที่นี่ได้แล้วล่ะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะคุณอนุชิต แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันสงสัย ทำไมคนเก่งอย่างเธอถึงมาสมัครเป็นแค่สาวใช้ล่ะ โอกาสดีๆ น่าจะมีอีกเยอะไม่ใช่เหรอ คำถามนี้ทำเอาบัวบานชะงัก เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวที่เธอไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟังนัก แต่สายตาจริงจังของอนุชิตทำให้เธออยากให้เขาได้รู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น ความจริงแล้วหนูเป็นเด็กกำพร้าค่ะ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ชีวิตที่ผ่านมาจึงยากลำบากมาก การมาสมัครที่นี่ก็เพราะอยากมีบ้านที่อบอุ่น ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์ เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณที่ให้โอกาสหนูค่ะ อนุชิตมองบัวบานอย่างเห็นอกเห็นใจ ชีวิตอันแสนโหดร้ายไม่ได้ทำลายแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวังของเธอได้ มีบางอย่างในตัวบัวบานที่ดึงดูดใจเขาเข้าไปทุกที เขาเดินเข้ามาใกล้สองมือจับไหล่เธออย่างอ่อนโยน ดวงตาประสานกัน ไม่ต้องห่วงนะ ที่นี่ตอนนี้คือบ้านของเธอแล้ว บัวบานรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ การได้ยินประโยคนี้จากปากลูกชายเจ้าของบ้านทำให้ความหวังและกำลังใจพุ่งทะยาน ในที่สุด เธอก็มีบ้านที่สามารถเรียกได้อย่างภาคภูมิใจ ที่จะใช้ความสามารถได้เต็มที่ โดยมีผู้ที่รู้ซึ้งและเห็นคุณค่าในตัวเธอ ขอบคุณค่ะคุณอนุชิต หนูสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณของครอบครัวคุณที่ให้โอกาสอบอุ้มหนูไว้ ดีมาก อย่างนี้ฉันก็วางใจได้เลยสินะ งั้นวันนี้เธอกลับไปพักผ่อนได้ พรุ่งนี้ไว้มาเจอกันใหม่นะ แล้วฉันจะแนะนำเธอให้ทุกคนในบ้านรู้จักเอง จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป บัวบานเริ่มงานวันแรกอย่างขมักเขม้น ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ ด้วยปณิธานที่ไม่ทำให้ผู้มีพระคุณผิดหวัง ในระหว่างวัน อนุชิตก็แวะเข้ามาพบเธอเป็นระยะ คอยให้คำแนะนำและถามไถ่ความเป็นอยู่ สร้างความประหลาดใจให้กับสาวใช้คนอื่นๆในบ้านไม่น้อย เพราะคุณชายไม่เคยสนิทสนมกับสาวใช้คนไหนขนาดนี้มาก่อนทว่าบัวบานก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นมากนัก เธอมุ่งมั่นกับการทำงานตรงหน้าอย่างดีที่สุด ในตอนเย็น คุณนายผ่องใสขอให้บัวบานไปรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัว เพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการ คุณชายทัศน์เจ้าของบ้านวัย50ก็ได้พบกับบัวบานเป็นครั้งแรก ชายชราใจดี รับประทานอาหารไป พลางสอบถามประวัติความเป็นมาของเธอไป เมื่อบัวบานเล่าเรื่องราวชีวิตอันขมขื่นให้ฟัง เขาก็ยิ่งสร้างความสงสารมากขึ้นไปอีก น่าสงสารหนูจริงๆ หนูเป็นเด็กที่น่าชื่นชม ทั้งที่ผ่านอะไรมาเยอะแต่ก็ไม่เคยท้อ จากนี้ไปเราจะดูแลเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน อย่าเกรงใจเลยนะ บัวบานซาบซึ้งในน้ำใจของคุณชายเป็นที่สุด เธอก้มกราบคุณชายที่เมตตา ขอบพระคุณมากค่ะคุณชาย หนูจะตั้งใจ
ทำให้ดีที่สุดค่ะตลอดมื้ออาหารบัวบานแอบสังเกตเห็นสายตาของอนุชิตที่มองมาทางเธอบ่อยครั้งเขาดูจะให้ความสนใจเธอเป็นพิเศษอย่างเห็นได้ชัดแต่บัวบานก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าเจ้านายกับลูกน้องวันเวลาผ่านไปบัวบานก้าวข้ามจากสาวใช้ธรรมดามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในบ้านที่ทุกคนไว้วางใจและชื่นชมทว่าในขณะที่ทุกอย่างดูราบรื่นดีก็ใช่ว่าจะไม่มีอะไรมากระทบกระเทือนเลยวันหนึ่งคุณชายทัศน์มีธุระด่วนต้องออกไปข้างนอกแต่เช้าทิ้งคุณนายผ่องใสที่ไม่ค่อยสบายเล็กน้อยอยู่บ้านด้วยความห่วงใยอนุชิตจึงคอยดูแลแม่ด้วยตนเองแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อบัวบานเก็บกวาดอยู่ที่บริเวณห้องรับแขกเธอได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากห้องครัวจึงรีบวิ่งไปดูทันทีก็พบคุณนายผ่องใสนอนหมดสติอยู่บนพื้นโดยมีอนุชิตยืนตะลึงอยู่ข้างกายบัวบานรีบเข้าไปตรวจดูอาการของคุณนายทันทีจู่ๆแม่ก็ล้มลงไปต่อหน้าฉันทำอะไรไม่ถูกเลยเสียงอนุชิตสั่นเครือด้วยความตกใจและร้อนใจบัวบานเช็คชีพจรของคุณนายแล้วค่อยๆพยุงขึ้นไปนั่งพิงที่ผนังก่อนจะหันไปบอกอนุชิตคุณนายคงหน้ามืดเป็นลมไปเฉยๆค่ะไม่น่าจะมีอันตรายร้ายแรงแต่เราควรพาท่านไปหาหมอนะคะให้ตรวจดูอาการอย่างละเอียดดีกว่าอนุชิตพยักหน้ารับพลางอุ้มแม่ของตนเองออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วก่อนจะขับรถพุ่งตรงสู่โรงพยาบาลทันทีโดยมีบัวบานตามไปด้วยเพื่อคอยดูแลคุณนายเมื่อถึงโรงพยาบาลคุณนายผ่องใสก็ถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินแพทย์เร่งตรวจอาการอย่างละเอียดทั้งบัวบานและอนุชิตต่างรอผลอย่างใจจดใจจ่อหลังจากเวลาผ่านไปครู่ใหญ่แพทย์ก็ออกมาบอกข่าวดีแก่ทั้งสองคุณแม่ของคุณไม่มีอาการผิดปกติอะไรมากครับแค่พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เกิดอาการบูบและหน้ามืดชั่วคราวเดี๋ยวให้น้ำเกลืออีกสักพักก็กลับบ้านได้แล้วครับบัวบานและอนุชิตถอนหายใจด้วยความโล่งอกต่างก็ขอบคุณคุณหมออย่างซาบซึ้งก่อนจะเข้าไปหาคุณนายที่ห้องพักซึ่งตอนนี้ท่านก็นอนพักฟื้นอยู่คุณนายยิ้มให้ลูกชายและสาวใช้คนสนิทอย่างอ่อนแรงแม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้ตกใจแม่ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่เป็นไรครับแม่ขอให้แม่ปลอดภัยก็พอแล้วแต่คราวหน้าอย่าให้ถึงขั้นนี้อีกนะครับแม่ต้องรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมเป็นห่วงคุณนายผ่องใสพยักหน้าพร้อมกับหันมาขอบคุณบัวบานที่มีสติคอยช่วยเหลือเป็นอย่างดีบัวบานยิ้มรับอย่างเขินอายรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือผู้มีพระคุณให้พ้นจากอันตรายหลังจากนั้นไม่นานคุณชายทัศน์ที่ทราบข่าวก็รีบตรงดิ่งมาที่โรงพยาบาลพอเห็นภรรยาปลอดภัยก็โล่งใจก่อนจะกอดอนุชิตเอาไว้แน่นและเอ่ยขอบคุณบัวบานจากใจจริงที่ดูแลคุณนายเป็นอย่างดีขอบใจมากนะหนูบัวบานอนุชิตด้วยถ้าไม่ได้พวกเธอไม่รู้ว่าแม่ของเธอจะเป็นยังไงบ้างผมก็แค่ทำหน้าที่ของลูกครับพ่อคนที่ช่วยได้มากกว่าก็คือบัวบานต่างหากเธอมีสติรู้ว่าต้องทำยังไงถ้าไม่มีเธอผมคงตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแน่ๆครับคุณชายทัศน์หันไปมองหญิงสาวที่อายุน้อยที่สุดในที่นั้นในตาเต็มไปด้วยความปราบปลื้มและขอบคุณในวันนี้บัวบานได้พิสูจน์ตัวเองเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีคุณค่าต่อบ้านหลังนี้มากเพียงใดหลังจากเหตุการณ์ที่คุณนายผ่องใสเป็นลมความสัมพันธ์ของบัวบานกับสมาชิกในบ้านก็ดูจะแน่นแฟ้นขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณชายทัศน์ที่มองเห็นคุณค่าในตัวเธอมากขึ้นทุกวันจนวันหนึ่ง
เขาก็ตัดสินใจทำเรื่องสำคัญบางอย่าง บัวบาน เข้ามาหาลุงหน่อยสิ เย็นวันหนึ่ง คุณชายทัศน์เรียกตัวบัวบานเข้าไปพบในห้องทำงาน บัวบานรีบวางผ้าถูพื้น รุดเข้าไปหาท่านทันที คุณท่านมีอะไรให้หนูรับใช้หรอคะ เปล่าหรอก ลุงแค่อยากคุยกับหนูเฉยๆ มานั่งตรงนี้สิ คุณชายทัศน์ผายมือไปยังโซฟาที่อยู่ตรงข้าม พร้อมกับมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน บัวบานค่อยๆนั่งลงอย่างเกรงๆ ไม่ค่อยคุ้นกับการได้นั่งเสมอเจ้านายขนาดนี้ เอ่อ คุณท่านมีอะไรจะคุยกับหนูหรอคะ ก็ ลุงอยากจะขอบคุณหนูอีกครั้งน่ะสำหรับเรื่องของคุณนาย ถ้าไม่มีหนูป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนูเป็นคนที่มีความสามารถ และน้ำใจงามจริงๆ บัวบานยิ้มเขินๆ ไม่คุ้นกับคำชมเช่นนี้ แต่ก็รู้สึกดีใจและซาบซึ้งในความห่วงใยของคุณชายซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน คุณท่านชมหนูเกินไปแล้วค่ะ หนูแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้นเอง คุณท่านกับคุณนายมีบุญคุณกับหนูมาก หนูเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนคุณท่านค่ะ คุณชายทัศน์ถึงกับน้ำตาคลอ เขามองบัวบานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่สิ่งที่หนูทำหรอกนะ แต่หัวใจของหนูต่างหากที่มีค่ามาก ลุงรู้ว่าหนูผ่านอะไรมามากมาย แต่หนูไม่เคยยอมแพ้ ยังคงเข้มแข็งและใฝ่รู้ เต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อคนอื่น คุณชายทัศน์หยุดพูดไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังทบทวนความคิดตัวเอง ก่อนที่จะหันมามองบัวบานด้วยสีหน้าจริงจัง ด้วยเหตุนี้ ลุงถึงมีเรื่องสำคัญจะบอก ลุงตัดสินใจแล้วว่า ลุงจะรับหนูเป็นลูกบุญธรรม สิ้นเสียงคุณชาย บัวบานอ้าปากค้าง ร่างเล็กสั่นเทิมด้วยความตื่นเต้น เธอไม่เชื่อหูตัวเอง คิดว่าหูฝาดไปหรือเปล่า อะไรนะคะ หนูไม่ทราบว่าจะพูดยังไงดี คุณชายให้เกียรติหนูมากเกินไป หนูเป็นแค่สาวใช้ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณชายมอบให้หรอกค่ะ คุณชายทัศน์ลุกขึ้น ยืนมาหยุดตรงหน้าของบัวบาน วางมือลงบนไหล่ของเธอทั้งสองข้าง ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า อย่าเอ่ยแบบนั้นสิลูก สำหรับลุง หนูเป็นมากกว่าแค่สาวใช้ หนูเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่ง ที่ลุงอยากให้สิ่งนี้ที่สุด ลุงอยากมอบโอกาสดีๆให้หนู อยากเปิดโลกทัศน์ของหนู นี่ไม่ใช่การสงสารนะ แต่เป็นเพราะหนูสมควรจะได้รับสิ่งเหล่านี้ต่างหาก บัวบานร้องไห้โฮออกมา เธอซาบซึ้งในพระคุณของคุณชาย ชีวิตเธอแสนจะโชคดีที่ได้มาพบคนใจดีเช่นนี้ หนูขอบคุณค่ะ ขอบคุณในความเมตตากรุณา หนูสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดี จะไม่ทำให้คุณชายต้องผิดหวังเด็ดขาด คุณชายดึงเธอเข้ามากอดไว้แน่น รอยยิ้มของชายชรากว้างขึ้น จนแทบจุกแก้ม วันนี้เขามีความสุขมากที่ได้ลูกสาวคนใหม่มาเติมเต็มในบ้านหลังนี้ แต่แล้วจู่ๆประตูห้องทำงานก็ผละออก จนบัวบานและคุณชายต้องผละออกจากกัน หันขวับไปที่ต้นเสียง ร่างสูงของอนุชิตยืนตรงนั้น สีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ปนกับอะไรบางอย่างที่บัวบานอ่านไม่ออก พ่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ อนุชิต พ่อเพิ่งจะบอกบัวบานไปว่า พ่อตัดสินใจจะรับเธอเป็นลูกบุญธรรมแล้วละ อนุชิตชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะสายหน้า ขมวดคิ้วมุนด้วยความไม่เข้าใจ สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน
หมายความว่ายังไงครับพ่อทำไมถึงรับบัวบานเป็นลูกบุญธรรมล่ะครับก็เพราะบัวบานเป็นเด็กดีมีความสามารถแถมยังมีน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวเรามาโดยตลอดลูกก็เห็นแล้วนี่นาอนุชิตเงียบไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังทบทวนเรื่องทั้งหมดบัวบานเธอคิดยังไงกับเรื่องนี้บัวบานค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพยายามระงับความรู้สึกของตัวเองก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหนูรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของคุณชายมากเลยค่ะคุณอนุชิตสิ่งที่คุณชายมอบให้มันมีค่าสำหรับหนูมากหนูจะตั้งใจเป็นลูกที่ดีของบ้านนี้ค่ะอนุชิตเม้มปากก้มหน้าลงต่ำเหมือนครุ่นคิดบางอย่างในใจยังรู้สึกสับสนและไม่สบายใจเท่าไหร่นักงั้นพ่อควรบอกเรื่องนี้กับแม่ครับถ้าแม่โอเคพ่อก็เตรียมเอกสารขอรับบัวบานเป็นลูกบุญธรรมได้เลยเพื่อจะได้ส่งเสียเรียนต่อโดยไวคุณชายทัศน์เห็นด้วยเขาตบหลังอนุชิตเบาๆก่อนจะเดินออกไปจากห้องทำงานปล่อยให้บัวบานและอนุชิตอยู่ด้วยกันบรรยากาศในห้องดูเงียบงันจนบัวบานทนไม่ไหวกล้ากลัวเอ่ยถามคุณหนูตรงหน้าคุณอนุชิตคุณไม่เห็นด้วยใช่ไหมที่คุณชายรับหนูเป็นลูกมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกฉันก็เห็นด้วยกับคุณพ่อนะว่าเธอเป็นคนดีสมควรได้รับโอกาสดีๆในชีวิตแต่ฉันแค่เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังหาคำพูดที่เหมาะสมแค่รู้สึกว่าการเป็นพี่น้องกันมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปบัวบานฟังแล้วก็งงไม่แน่ใจว่าอนุชิตหมายความว่าอย่างไรกันแน่หนูไม่เข้าใจค่ะคุณอนุชิตความสัมพันธ์แบบไหนที่จะเปลี่ยนไปหรอคะอนุชิตสายหน้าแล้วเดินเข้ามาประชิดตัวบัวบานคว้ามือทั้งสองของเธอขึ้นมากลุ่มเอาไว้ช่างเถอะอย่าคิดมากเลยสิ่งสำคัญคือตอนนี้เธอกำลังจะได้เป็นคนในครอบครัวของฉันอย่างเต็มตัวแล้วฉันดีใจด้วยจริงๆนะและฉันสัญญาว่าจะเป็นพี่ชายที่ดีคอยดูแลและปกป้องน้องสาวคนนี้เสมอบัวบานมองหน้าอนุชิตนิ่งไม่รู้จะตอบยังไงดีเธอรู้แค่ว่าคำพูดของเขามันฟังดูแปลกๆไปแต่เธอก็ไม่กล้าคิดอะไรไปไกลมากกว่านั้นในเมื่อเขาพูดเองและยินดีที่จะเป็นพี่ชายของเธอขอบคุณนะคะคุณอนุชิตที่เป็นห่วงหนูสัญญาว่าจะเป็นน้องที่ดีค่ะหลังจากนั้นคุณชายทัศน์ก็จัดการรับบัวบานเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเร่งด่วนจนเสร็จสิ้นภายในเวลาไม่นานและเตรียมส่งเธอไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเหมือนลูกคนอื่นๆบัวบานกำลังจะก้าวสู่ชีวิตใหม่หน้าที่ใหม่และบทบาทใหม่แต่บางสิ่งความรู้สึกบางอย่างที่มีต่ออนุชิตก็ยังคงติดค้างอยู่ในส่วนลึกของหัวใจเสมอมาวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนมาถึงเช้าวันที่บัวบานต้องเดินทางไปเรียนต่อยังต่างประเทศทุกคนในครอบครัวคุณชายทัศน์มาส่งเธอที่สนามบินด้วยความรักและความเอ็นดูระวังตัวดีๆนะลูกดูแลตัวเองด้วยอย่าลืมโทรหาพ่อกับแม่บ้างนะบัวบานดูแลสุขภาพด้วยนะลูกแม่เป็นห่วงบัวบานพยักหน้ารับพร้อมกับกอดคุณพ่อคุณแม่เอาไว้แน่นก่อนจะหันไปกอดพี่สาวพี่ชายคนอื่นๆที่มาส่งเช่นกันอนุชิตยืนห่างออกไปเล็กน้อยจ้องมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงันจนบัวบานเดินเข้าไปหาเป็นคนสุดท้ายพี่อนุชิตหนูต้องไปแล้วนะคะอนุชิตคว้ามือของบัวบานเอาไว้บีบมือของเธอเบาๆพยายามส่งรอยยิ้มให้แต่กลับดูฝืดๆและแปลกๆระวังตัวด้วยนะอย่าลืมติดต่อพี่บ้างถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยพี่พร้อมจะดูแลน้องเต็มที่ค่ะขอบคุณพี่อนุชิตมากนะคะ
ทั้งคู่จ้องมองตากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกอดลากันอย่างอ้อยอิงอนุชิตกระชับอ้อมกอดบัวบานเอาไว้แน่นราวกับไม่อยากให้เธอจากไปแต่ในที่สุดเสียงประกาศขึ้นเครื่องก็ดังขึ้นบัวบานค่อยๆถอยห่างและโบกมือลาทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายบัวบานเข้ามานั่งประจำที่ของตัวเองจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างภาพความทรงจำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในบ้านหลังใหญ่ที่เธอเพิ่งจะจากมาผุดขึ้นมาในความคิดเธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เธอคิดถึงที่นั่นแต่สิ่งที่ค้างคาใจที่สุดคือภาพใบหน้าของอนุชิตวินาทีสุดท้ายที่จ้องมองแววตาของเขาราวกับไม่อยากให้เธอจากไปบัวบานสะบัดหน้าพยายามสลัดความคิดทิ้งเขาคือพี่ชายของเธอความสัมพันธ์ของเราไม่มีมากกว่านี้แน่นอนเธอต้องตัดใจให้ได้เธอกำลังบินสู่จุดเริ่มต้นใหม่และเป้าหมายใหม่ที่ต้องพิชิตให้ได้แต่ทว่าที่หัวใจลึกๆก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังระหว่างเส้นทางบัวบานหยิบมือถือขึ้นมาดูเห็นข้อความจากอนุชิตเด้งเข้ามาเธอกดเปิดอ่านอย่างใจเต้นรัวเดินทางปลอดภัยนะน้องสาวของพี่อย่าลืมว่าเธอเป็นคนสำคัญของพี่ที่สุดไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันเสมอบัวบานยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เธอดีใจที่อนุชิตยังคงเป็นห่วงเธอเหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันหัวใจก็ร้าวรานเมื่อมีคำว่าน้องสาวปรากฏอยู่ในข้อความเธอไม่รู้ว่านี่คือการตัดใจที่ถูกต้องหรือเปล่าที่จะยอมเป็นน้องสาวของอนุชิตขณะที่ในใจกลับรู้สึกอีกอย่างหลายปีผ่านไปบัวบานเรียนจบจากต่างประเทศและเดินทางกลับมาหาครอบครัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเธอตั้งใจจะกลับมาทำงานและตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเธอมาเมื่อไปถึงบ้านเธอก็ถูกต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพ่อแม่และพี่น้องทุกคนต่างยินดีปรีดาที่ได้เจอเธออีกครั้งแต่ใจของบัวบานกลับเต้นรัวเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของอนุชิตพี่ชายต่างสายเลือดคนที่เธอคิดถึงมากที่สุดในยามที่อยู่ห่างไกลตอนนี้เขาดูสูงใหญ่และเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่สายตาอ่อนโยนที่มองเธอยังคงเหมือนเดิมไงน้องสาวกลับมาแล้วเหรอพี่คิดถึงนะคุณพี่หนูก็คิดถึงคุณพี่มากเลยหนูไม่มีวันลืมพี่ได้หรอกทั้งสองคนสบตากันมีบางอย่างในแววตามากกว่าความเป็นพี่น้องและรอวันปลดปล่อยทันใดนั้นอนุชิตก็โผล่เข้ากอดบัวบานไว้แน่นกระชับร่างเล็กเอาไว้แนบชิดราวกับคนรักพี่อดทนมาเนิ่นนานอดกลั้นความรู้สึกมาตลอดเพราะกลัวว่าสิ่งที่พี่รู้สึกจะทำร้ายน้องที่เพิ่งมาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราพี่อนุชิตหนูเองก็คิดแบบเดียวกันแต่เราจะทำแบบนี้ได้ยังไงในเมื่อพ่อกับแม่พี่บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่แล้วว่าพี่รักเธอมากกว่าน้องสาวพี่จะไม่มีวันมองเธอเป็นอื่นได้อีกบัวบานตะลึงตาค้างน้ำตาแห่งความปิติไหลรินอาบแก้มแล้วพ่อกับแม่ว่ายังไงบ้างท่านเข้าใจพวกเราแล้วก็เห็นใจความรู้สึกของเราดีนะพูดจบอนุชิตก็ประคองใบหน้าประทับริมฝีปากหนักแน่นลงไปอย่างแผ่วเบาเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกที่อัดอั้นในใจมานานก่อนจะเผลอมองตากันและยิ้มให้อย่างเปี่ยมสุขในที่สุดความรู้สึกที่ซ่อนเร้นกลับกลายเป็นความรักที่เปิดเผยและเบ่งบานอย่างสวยงามในครอบครัวนี้ทั้งสองจูงมือเดินเข้าบ้านท่ามกลางสายตาเอ็นดูของพ่อแม่และพี่น้องพร้อมเขียนบทบาทใหม่ชีวิตคู่ร่วมกัน